ให้คุณนึกถึงภาพคนที่มั่งคั่งร่ำรวยว่าใน1 วันเขาทำอะไรกันบ้าง เราเชื่อว่าหลายๆคนคงคิดว่าเขาคงจะใช้เวลาของเขาไปกับการทำงานอาจจะ10 ถึง 12 ชั่วโมงต่อวันหรือบางครั้งอาจจะมากกว่านั้นหรือบางคนอาจจะคิดว่ากิจวัตรประจำวันของเหล่ามหาเศรษฐีต้องเป็นอะไรที่ซับซ้อนและยุ่งยากเกินกว่าที่พวกเราจะเข้าใจและไม่น่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณวันนี้เราเลยอยากจะแชร์กิจวัตรประจำวันที่แสนเรียบง่ายของมหาเศรษฐีอันดับ2ของโลกอย่างเจฟ เบโซสเพื่อทำให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่คนจะประสบความสำเร็จได้นั้นสามารถสร้างได้โดยเริ่มจากกิจวัตรประจำวันที่เรียบง่ายถ้าอยากรู้ว่า5กิจวัตรประจำวันที่เรียบง่ายของเจฟ เบโซสมีอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นทำความรู้จักชายที่ชื่อเจฟ เบโซสก่อนค่ะว่าเขาคือใครเขาก็คือผู้ก่อตั้งบริษัทอีคอมเมิร์ซชื่อดังของโลกอย่าง Amazon ในปี 1994 การเริ่มต้นบริษัทที่ยิ่งใหญ่นั้นเริ่มจากลงรถที่บ้านของเขาเองหลังจากบ้าน Amazon มาจนเป็นอีคอมเมิร์ซอันดับ1ของโลกแล้วเขาก็ลงจากตำแหน่ง CEO ของบริษัทในปี 2021และนอกจาก Amazon แล้วเขาก็ยังได้เป็นเจ้าของสื่อชื่อดังอย่าง The Washington Post และบริษัท Blue Origin ที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับการพัฒนาจรวดและสำรวจอวกาศปัจจุบันเจฟ เบโซสมีทรัพย์สินอยู่ที่ 195.7 บิลเลียน US ดอลลาร์ทำให้เขาตอนนี้กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับ2ของโลกจากการรายงานของนิตยสาร Forbes ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าชายคนนี้น่าจะยุ่งมากและวันทั้งวันของเขาคงมีแต่งานและงานวันนี้เราเลยอยากจะมาถอด5กิจวัตรประจำวันที่เจฟ เบโซสได้ทำเผื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆในการนำไปใช้ขอบอกก่อนว่าถ้าดูจากกิจวัตรประจำวันและโปรไฟล์ของเขาแล้วต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำตัวยุ่งอย่างที่หลายๆคนคิดเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่กิจวัตรประจำวันข้อแรกของเขาเลยค่ะนอนเร็วตื่นเช้าบางคนอาจจะงงว่าแค่นี้เองหรอแต่เชื่อไหมคะว่าแม้จะฟังดูง่ายแต่หลายคนกลับทำไม่ได้รวมทั้งตัวเราเองด้วยค่ะเบโซสบอกว่าเขาจะนอนวันละ8 ชั่วโมงและตื่นเช้าโดยไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกเพราะเขามองว่าการนอนคือสิ่งสำคัญในการเพิ่มพลังกายพลังใจให้เขามีแรงเต็มที่ในการทำกิจกรรมในแต่ละวันยิ่งถ้าคุณตื่นเช้าคุณก็จะไม่เร่งรีบคุณสามารถใช้เวลาในการออกกำลังกายซึ่งตัวเจฟ เบโซสเป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันโดยจะแบ่งเป็นคาร์ดิโอ30 นาทีและอีก45 นาทีใช้ในการเวทเทรนนิ่งหรือคุณอาจจะเลือกนั่งสมาธิเพื่อให้สมองปลอดโปร่งก่อนที่จะไปเริ่มทำงานหรืออาจจะจัดตารางงานของตัวเองเพื่อให้คุณสามารถจัดการงานต่างๆได้ลุล่วงถ้าเราได้เคยฟังสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนมักจะพบว่าการตื่นเช้าเป็นกิจวัตรที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันเพราะเวลาในช่วงเช้านั้นเป็นช่วงเวลาที่สงบเหมาะกับการวางแผนและเตรียมตัวให้พร้อมในการเริ่มต้นวันใหม่ดังนั้นถ้าการตื่นเช้ามีความสำคัญอย่างนี้อาจจะต้องเริ่มปรับนิสัยตัวเองให้นอนเร็วขึ้นเพื่อให้คุณตื่นเช้าได้อย่างสดใสค่ะ2. การทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือการทำความสะอาดสิ่งต่างๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำกิจกรรมเหล่านี้ช่วยอะไรได้บ้างเรามาลองฟังคำอธิบายดูค่ะการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ว่านี้ควรจะต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้ความพยายามหรือใช้สมองมากแต่จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายอย่างเจฟ เบโซสเขาบอกว่าเขาเลือกที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ดื่มกาแฟและกินอาหารเช้ากับครอบครัวหรือบางครั้งเขาก็เลือกที่จะล้างจานมีการศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยรัฐฟลอริดาว่ากิจกรรมเล็กๆที่เราทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายจะช่วยเพิ่มระดับแรงบันดาลใจให้กับเราได้ 25% และลดความวิตกกังวลลงได้ 27%ดังนั้นตอนเช้าลองตื่นให้เช้าขึ้นเพื่อมาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณผ่อนคลายเช่นการเดินเล่นในสวนดูต้นไม้ที่ปลูกทำโยคะสวดมนต์หรืออะไรที่คุณชอบก็ได้ค่ะ 3. เริ่มต้นด้วยงานที่สำคัญที่สุดเจฟ เบโซสบอกว่าผมจะจัดการประชุมที่ต้องใช้ความคิดมากๆในช่วง 10 โมงเช้าถึงเที่ยงเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาทำงานได้ดีที่สุด
จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของการลำดับความสำคัญของงานที่สำคัญควรจะถูกหยิบมาทำในช่วงเวลาที่คุณทำงานได้ดีที่สุดหรือมีประสิทธิภาพมากที่สุดลองสังเกตตัวเองก็ได้ค่ะว่าคุณสามารถทำงานได้ดีและมี productivity ในช่วงเวลาไหนของวันและคุณควรจะบล็อกช่วงเวลานั้นเอาไว้เพื่อทำงานที่สำคัญของคุณนอกจากนี้การเริ่มทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนก็มีผลทางด้านจิตวิทยากับตัวเราเหมือนกันคือถ้าคุณสามารถทำสิ่งสำคัญของวันได้เสร็จแล้วสิ่งที่เหลือต่อจากนี้มันจะง่ายสำหรับคุณมากแต่กลับกันถ้าคุณประวิงเวลาไม่ยอมทำสิ่งสำคัญก่อนจะกลายเป็นว่าระหว่างวันคุณก็จะมานั่งกังวลกับงานสำคัญที่ยังไม่ได้ทำอยู่ผ่านให้งานอื่นๆเสียหายตามไปด้วยดังนั้นลองดูค่ะว่าหาช่วงเวลาที่คุณทำงานได้ดีที่สุดในแต่ละวันให้เจอและใช้ช่วงเวลานั้นในการทำงานสำคัญที่สุดของคุณก่อน 4. พักผ่อนบ้างฟังดูเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมคะแต่เราเชื่อว่าหลายคนทำไม่ได้เพราะงานตรงหน้ายังไม่เสร็จจะให้ไปพักได้อย่างไรแต่สำหรับเจฟ เบโซสมหาเศรษฐีอันดับ2ของโลกเขากลับมีความคิดว่าพอถึงเวลา5 โมงเย็นผมก็จะคิดว่าวันนี้ฉันคิดเรื่องนี้ไม่ออกแล้วไว้ลองใหม่พรุ่งนี้ตอน10 โมงเช้าแล้วกันสิ่งนี้ทำให้เราเข้าใจว่าเขาให้ความสำคัญกับประสิทธิผลหรือผลลัพธ์ในการทำงานมากกว่าเวลาที่ใช้ในการทำงานมีงานวิจัยบอกว่าประสิทธิภาพในการทำงานของคนส่วนใหญ่จะลดลงหลัง4 โมงเย็นควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในตอนนี้ดังนั้นเรื่องการจัดตารางงานในแต่ละวันจึงมีความสำคัญกับผลงานของคุณมากจึงไม่แปลกที่คนประสบความสำเร็จแทบทุกคนมักจะตื่นเช้าเพื่อมาจัดตารางงานของตัวเองหรือทำมันให้เสร็จตั้งแต่ก่อนนอนและที่สำคัญในตารางงานของคุณควรจะมีช่วงเวลาพักผ่อนแทรกเข้าไปด้วยเสมอและโดยทั่วไปคนเราสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพไม่เกิน90 นาทีหลังจากนั้นสมองจะล้าถ้าเป็นไปได้คุณอาจจะบล็อกช่วงเวลาพักสัก 5-10 นาทีหลังทำงานทุกชั่วโมงเพื่อให้คุณกลับมาสดชื่นพร้อมลุยงานต่อได้ค่ะ 5. นอนหลับให้เพียงพอบางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงในการนอนหลับถึงจะเพียงพอสำหรับเจฟ เบโซสเขาบอกว่าเขาต้องการการนอนหลับวันละ8 ชั่วโมงถึงจะเพียงพอแต่หลายๆคนอาจจะต้องการมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นให้คุณลองสังเกตตัวเองว่าคุณนอนไปกี่ชั่วโมงที่ตื่นมาแล้วจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นไม่ง่วงในตอนตื่นหรือระหว่างวันนั่นก็คือเวลานอนที่เพียงพอสำหรับคุณบางคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญในการนอนสักเท่าไหร่แต่จริงๆเรื่องนี้มีความสำคัญมากนะคะเพราะถ้าคุณมีคุณภาพการนอนไม่ดีเช่นหลับไม่สนิทหรือนอนไม่เพียงพอในระยะยาวนอกจากจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้แล้วยังนำมาซึ่งโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบภูมิคุ้มกันโรคเบาหวานความจำเสื่อมเป็นต้นนอกจากนี้เวลาเข้านอนก็มีความสำคัญกับสุขภาพของเราด้วยค่ะเวลานอนที่ดีที่สุดก็คือช่วง4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเพราะมันจะเป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนหลั่งเพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองและพบว่าคนที่นอนในช่วง4 ทุ่มถึง5 ทุ่มจะมีความจำและสมาธิที่ดีกว่าคนที่นอนดึกกว่าช่วงเวลานี้อย่างมีนัยสำคัญถ้ารู้อย่างนี้แล้วควรให้ความสำคัญกับการนอนให้มากๆนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะกับเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้ต้องขอบคุณบทความจากเว็บไซต์ Focus Bear เรื่อง Jeff Bezos Daily Routine Looks Something Like This ลองมาทวนกันดีกว่าค่ะว่า5 กิจวัตรง่ายๆที่ใครก็ทำได้สไตล์ Jeff Bezos มีอะไรบ้าง 1. นอนเร็วตื่นเช้า 2. การทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือทำความสะอาดสิ่งต่างๆ 3. เริ่มต้นด้วยงานที่สำคัญที่สุด 4. พักผ่อนบ้าง 5. นอนหลับให้เพียงพอถ้าใครคิดว่าเนื้อหาที่นำมาฝากกันในวันนี้ดีจังช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยและถ้าอยากจะส่งต่อเรื่องราวดีๆอย่างนี้ไปให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้กับพวกเขาได้เลยค่ะและอยากจะให้ทางช่องทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะและก่อนจากกันขอฝากคำคมจากเจฟ เบโซสที่พูดไว้ว่าผมรู้ว่าถ้าผมล้มเหลวผมจะไม่เสียใจแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้และอาจเสียใจคือการไม่พยายามหากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อยเพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น
be yourself be better สวัสดีค่ะ